วันนี้พี่มีเรื่องลี้ลับมาเล่าให้ฟังเรื่องอะไรอีกล่ะพี่ เชิญติดตามรับฟังเลยครับ เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นในบ่ายแก่ๆที่อากาศร้อนจัดแทบจะละลายตอนนั้นพานดอนกับพานน้อยเพิ่งจะเดินทางมาถึงหมู่บ้านห้วยหนองสังเพื่อช่วยตาเพิ่มบุกเบิกที่ทางทำกินใหม่จู่ๆก็มีเสียงร้องไห้ฮูมาแต่ไกลเป็นนางเจียมที่วิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่าไอ้จ้อยลูกชายวัย12 ปีถูกเสือฆ่าไปต่อหน้าต่อตาพานดอนเห็นท่าไม่ดีรีบคว้าปืนลูก2คู่ใจพร้อมพานน้อยคู่หูตามตาเพิ่มไปที่จุดเกิดเหตุทันทีพอไปถึงห้วยหนองสังภาพที่เห็นมันสะเทือนใจนักมีแต่รอยเลือดและเศษเนื้อกระจัดกระจายรอยเท้าเสือย่อมเต็มไปหมดพานดอนก้มลงตรวจดูรอยเท้าแล้วขมวดคิ้วก่อนจะกระซิบกับพานน้อยว่านี่ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆเพราะกลิ่นเหม็นสาบมันรุนแรงผิดปกตินางเจียมเล่าทั้งน้ำตาว่าตอนไอ้จ้อยขึ้นไปเอาย่ามเสือตัวมหึมากระจุงขย้ำก้านคอจนหักแล้วลากล่างหายไปในพริบตาตกเย็นวันนั้นนายแก้วหัวนางเจียมกลับมาจากป่าพอดีพอรู้ว่าลูกตายก็ถึงกับปล่อยหูพานดอนสังเกตเห็นพิรุธบางอย่างตอนที่ทาเพิ่มถามหาพ่อเฒ่าสิงห์พ่อของนายแก้วนายแก้วบอกว่าพ่อแกไม่สบายกลับมาพักที่บ้านตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วแถมยังมีเสียงไอแคกๆดังมาจากบนบ้านตลอดเวลาแต่ที่แปลกคือหลานชายตายทั้งคนพ่อเฒ่ากับไม่ลงมาดูหน้าเลยสักนิดพานดอนกับพานน้อยเริ่มได้กลิ่นตุๆของความลึกลับจึงอาสาจะตามล่าเสือร้ายตัวนี้เองแต่ในขณะที่ตาเพิ่มกำลังเดินทางไปแจ้งข่าวที่บ้านฐานเจ้าป่าแกกับเจอเฒ่าสิงห์มาปรากฏตัวดักหน้าแบบไร้ร่องรอยแถมเฒ่าสิงห์ยังเดินตัวเปล่าไม่มีแม้แต่ปืนหรือยาที่อ้างว่าไปซื้อมาตาเพิ่มไม่รอช้าเล็งปืนใส่ถามตรงๆว่าแกเป็นสมิงใช่ไหมทันใดนั้นเฒ่าสิงห์ก็เลิกเสแสร้งคำรามเสียงฮูกออกมาพร้อมหมอบคานเตรียมตะปบตาเพิ่มลั่นไกใส่ทันทีแต่กระสุนทำได้แค่ระคายผิวในวินาทีที่ความเป็นความตายกำลังจะมาถึงเสียงปืนจากพานดอนและพานน้อยก็ดังกึกก้องขึ้นมาช่วยชีวิตตาเพิ่มเอาไว้ได้อย่างบุดหวิดหลังจากช่วยตาเพิ่มออกมาได้พ้นขีดอันตรายพานดอนกับพานน้อยก็พากันประคองมารักษาตัวที่กระท่อมท้ายป่าพานดอนรีบบอกให้ตาเพิ่มพักผ่อนเสียเพราะแกเสียเลือดมากจากรอยกรงเล็บเสือสมิงส่วนทางด้านบ้านห้วยหนองสังตอนนี้ชุลมุนหนักพอเฒ่าสิงห์จอมเจ้าเล่ห์ดันกลับไปถึงก่อนแล้วปั่นหัวชาวบ้านว่าตาเพิ่มนั่นแหละเป็นเสือสมิงจนไอ้แก้วแค้นจัดประกาศว่าถ้าเจอตาเพิ่มจะยิงทิ้งทันทีตกดึกคืนนั้นพานดอนกับพานน้อยย่องเข้ามาที่บ้านห้วยหนองสังเพื่อดูเชิงพานดอนรู้ทันทีว่าไอ้ตัวการที่แท้จริงคือเฒ่าสิงห์เลยวางแผนกับพานน้อยใช้ท่อนไม้มาห่มผ้าแซงทำเป็นคนนอนหลับข้างกองไฟส่วนตัวพานทั้งสองแอบซุ่มอยู่ในเงามืดพร้อมมีดหมออาคมที่ได้มาจากพระธุดงค์ไม่นานนักพอเฒ่าสิงห์ในร่างเสือสมิงก็ย่องลงจากบ้านหมายจะตะปบเหยื่อกินมันกระโจนใส่ท่อนไม้อย่างจังพานดอนไม่รอช้าลั่นกระสุนลูก2 แฝดในระยะเผาขนจนมันชะงักก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาอีกรอบพานดอนก็ใช้มีดอาคมจ้วงแทงร่างนั้นจนนิ่งสนิทท่ามกลางสายตาอันตื่นตะลึงของไอ้แก้วที่เพิ่งวิ่งออกมาดูพอสิ้นใจร่างเสือร้ายก็คือสภาพเป็นเฒ่าสิงห์ในสภาพครึ่งคนครึ่งเสือนายแก้วถึงกับเขาสุดเมื่อรู้ว่าพ่อตัวเองกลายเป็นปีศาจเพราะผิดกระลำแอบกินลาบเลือดหมูดิบๆจนคุมมาคุมเสือเย็นในตัวไม่ได้ในขณะที่ชาวบ้านกำลังช่วยกันเผาศพพานดอนกับพานน้อยสังเกตได้ว่ามีแสงสีเขียวพุ่งออกไปจากกองไฟกลายเป็นวิญญาณของไอ้จ้อยลูกนายแก้วหวีดร้องหายเข้าไปในป่าพานดอนกัดฟันกอดพึมพำว่าแย่แล้วนั่นมันสมิงพรายวันรุ่งขึ้นพานทั้งสองพาชาวบ้านไปกู้ศพไอ้จ้อยที่ถูกสะกดเอาไว้ด้วยอาคมเฒ่าสิงห์เพื่อจะทำพิธีให้ถูกต้องแม้เรื่องจะสงบลงแต่พานดอนรู้ดีว่าอาถรรพ์ป่าดงใหญ่แห่งนี้ยังไม่จบสิ้นแน่ๆ2 ปีต่อมามีปางไม้เข้ามาทำสัมปทานตัดไม้ใกล้หมู่บ้านนายชาติหัวหน้าคนงานพาคนเข้าไปตั้งแคมป์ในดงลึกโดยมีตาเพิ่มเป็นคนนำทาง
คืนแรกที่เข้าไปก็เห็นแสงสีเขียวลึกลับลอยวนเวียนอยู่ในป่าพอมารุ่งเช้าพานดอนกับพานน้อยที่ตามเข้ามาคุมกระบวนตัดไม้ก็พบซากวัวถูกกัดฉีกกินเครื่องในแต่ที่น่าตกใจก็คือรอยเท้าของคนเดินย่ำไปมารอบซากนั้นด้วยคืนถัดมาเสียงร้องโหยหวนเหมือนกับคนเจ็บหนักดังระงมไปทั่วลำห้วยแห้งก่อนจะกลายเป็นเสือคำรามโฮกพอเช็คคนงานปรากฏว่าหายไป2 คนนายชาติกับคนงานที่เหลือรีบออกตามหาแต่พอหันหลังกลับมาดูที่แคมป์คนงาน2 คนที่หายไปกลับเดินย้อนมาหาไอ้แก้วไอ้มืดที่เฝ้าแคมป์อยู่ยังไม่ทันจะได้ถามอะไร2 คนนั้นก็กลายร่างเป็นเสือเข้าตะปบไอ้แก้วกับไอ้มืดจนตายคาที่ร่างเสือนั้นอันธพาลหายไปในความมืดทิ้งไว้เพียงร่างไร้วิญญาณของไอ้แก้วและไอ้มืดที่ตายตาไม่หลับพานดอนกับพานน้อยรีบเข้ามาสมทบกับนายชาติที่กำลังขนเสียพานดอนก้มดูร่องรอยและบอกทุกคนว่านี่ไม่ใช่เสือธรรมดาแต่มันคือสมิงพรายที่อาคมแกร่งกล้าที่สุดเท่าที่เคยเจอมารุ่งเช้าหลังช่วยกันจัดการร่างผู้ตายพานดอนไม่รอช้ารีบพาทุกคนมุ่งหน้าไปยังลำห้วยแห้งก่อนจะข้ามฝั่งพานดอนได้ประกอบพิธีตัดไม้ขมน้ำพาดผ่านลำน้ำเพื่อทำลายมนต์สะกดบังตาที่เจ้าสมิงร้ายทำไว้พานดอนกำชับเสียงเข้มว่าฝั่งโน้นมันคือดงกินคนกลางวันมันเป็นครึ่งคนครึ่งเสือแต่กลางคืนมันจำแรงเป็นไปได้ทุกอย่างห้ามใครทักหรือแตกกลุ่มเด็ดขาดเดินไปได้พักใหญ่จู่ๆก็มีเสียงสวดคาถาประหลาดดังกึกก้องจนแสบแก้วหูพร้อมม่านหมอกสีดำทึบโรยตัวลงมาปกคลุมไปทั่วร่างอสุรกายเสือสมิงกระโจนวูบวาบในเงาหมอกฉุดกระชากคนงานไปขย่ำต่อหน้าต่อตาพานดอนเห็นท่าไม่ดีจึงหยิบหุ่นควายธนูขึ้นมาบริกรรมคาถาแล้วโยนออกไปปะทะกับสมิงร้ายเสียงการต่อสู้ดังกึกก้องป่าจนควายธนูแตกหักสะบั้นแสดงให้เห็นว่าอิทธิฤทธิ์ของมันรุนแรงเหลือขนาพานดอนตั้งสติใหม่ใช้คาถาตวัดป่าหิมพานต์จนม่านหมอกสลายไปเผยให้เห็นร่างชายแก่ผมยาวลุงลังแววตาสีเหลืองอภันนั้นดังเสือร้ายซึ่งก็คือตาเพิกคนบ้าที่หายสาบสูญไปนานแล้วแต่วิญญาณที่สิงสู่อยู่ในร่างนั้นคือหงพายที่เท่าสิงสะกดเอาไว้ให้เป็นสมิงเฝ้าดงมันคำรามก้องอย่างลำพองใจที่นี่คือของกูใครเข้ามาต้องตายแต่พานดอนอาศัยจังหวะที่มันเผลอพุ่งร่างเข้าไปใช้มีดหมอเล่มเดิมจ้วงแทงเข้าที่กลางหัวใจของสมิงร้ายทันทีร่างของมันดิ้นพ่านก่อนจะสิ้นฤทธิ์กลายเป็นเพียงซากศพครึ่งคนครึ่งเสือที่น่าสยดสยองเรื่องราวอาถรรพ์จบลงด้วยการยกเลิกสัมปทานไปโดยปริยายไม่มีใครกล้าเอาชีวิตมาทิ้งในดงกินคนแห่งนี้พานดอนกับพานน้อยแยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตในป่าตามเดิมทิ้งไว้เพียงตำนานและความทรงจำที่นายชาติไม่มีวันลืมและเรื่องราวสมิงพรายดงกินคนก็จบลงเพียงเท่านี้